เด็กถังขยะในค่ำคืนที่อากาศหนาวเย็นเยือกท้องฟ้ามืดครึ้มเต็มไปด้วยเมฆฝนละอองฝนเริ่มโปรยปรายลงมาประทีปและปราณีคู่สามีภรรยาวัยกลางคนที่แต่งงานกันมานานกว่า15 ปีโดยไม่มีบุตรกำลังเดินทางกลับบ้านหลังจากทำบุญที่วัดใกล้บ้านประทีปกางร่มให้ภรรยาขณะที่ทั้งคู่เดินผ่านซอยเปลี่ยวแคบๆที่มีแสงไฟสลัวเสียงสุนัขเห่าหอนดังแว่วมาแต่ไกลทำให้บรรยากาศชวนหน้าขนลุกยิ่งขึ้นปราณีกระชับเสื้อคลุมด้วยความหนาวสั่นแต่แล้วเธอก็ต้องชะงักฝีเท้าคว้าแขนสามีเอาไว้แน่นพี่ทิพย์ได้ยินเสียงแปลกๆอะไรไหมจ๊ะปราณีกระซิบดวงตาเบิกกว้างด้วยความตื่นตระหนกประทีปหยุดเดินเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจผ่านไปครู่หนึ่งเขาก็ได้ยินเสียงครางแผ่วเบาดังมาจากถังขยะใบใหญ่ที่ตั้งอยู่ไม่ไกลถังขยะใบนั้นตั้งอยู่ในมุมมืดใต้ต้นไม้ใหญ่ทำให้แทบมองไม่เห็นในความมืดจากนั้นทั้งคู่จึงรีบเดินไปที่ถังขยะค่อยๆเปิดฝาขยะออกอย่างช้าๆกลิ่นเน่าเหม็นโชยออกมาทันทีทำให้ทั้งคู่ต้องชะงักแสงไฟถนนสลัวส่องลงไปในถังขยะเผยให้เห็นภาพที่ทำให้ทั้งคู่แทบหยุดหายใจท่ามกลางกองขยะเน่าเหม็นมีห่อผ้าเล็กๆสกปรกขยับไหวและมีเสียงร้องของทารกดังออกมาปราณีรีบคว้าห่อผ้านั้นขึ้นมาอย่างทนุถนอมมือของเธอสั่นเทาด้วยความตื่นเต้นและหวาดกลัวเมื่อแกะออกมาดูพวกเขาก็พบกับทารกน้อยตัวแดงก่ำร่างกายมีรอยบาดแผลและรอยแมลงกัดเต็มไปหมดผิวหนังเหี่ยวย่นสายสะดือยังคงติดคาอยู่คุณพระช่วยนี่มันเด็กน้อยนี่นาแม่ใจร้ายที่ไหนกันนะทิ้งเจ้าได้ลงคอโถเอ้ยเจ้าเด็กน้อยเธออุ้มทารกแนบอกพยายามให้ความอบอุ่นส่วนประทีปก็รีบถอดเสื้อนอกคลุมร่างทารกเอาไว้สายตาของเขาสำรวจไปรอบๆอย่างระแวดระวังเราต้องพาเขาไปโรงพยาบาลด่วนเด็กน้อยอาจจะอยู่ในนี้มาหลายชั่วโมงแล้วทันใดนั้นเสียงเห่าของสุนัขจรจัดก็ดังขึ้นใกล้ๆทำให้ทั้งคู่สะดุ้งประทีปรีบคว้ามือภรรยาจากนั้นทั้งคู่ก็พาทารกน้อยออกจากซอยมืดมุ่งหน้าไปยังโรงพยาบาลที่อยู่ไม่ไกลนักปราณีกระชับทารกแนบอกแน่นพยายามป้องกันละอองฝนที่โปรยปลายลงมาหนักขึ้นประทีปเดินนำหน้าคอยระวังภัยรอบข้างขณะที่ทั้งคู่เร่งฝีเท้าเสียงร้องของทารกก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ดังกว่าเดิมราวกับเป็นสัญญาณแห่งชีวิตใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นประทีปและปราณีมองหน้ากันในดวงตาฉายแววความหวังและความมุ่งมั่นแสงไฟสีขาวนวลของโรงพยาบาลช่างแตกต่างจากความมืดมิดในซอยเมื่อสักครู่ประทีปและปราณียืนรออย่างกระวนกระวายอยู่หน้าห้องฉุกเฉินหัวใจเต้นรัวด้วยความเป็นห่วงผ่านไปราวชั่วโมงเศษหมอหนุ่มในชุดกาวสีขาวก็เดินออกมาพร้อมกับรอยยิ้มบางๆเด็กชายปลอดภัยแล้วครับนี่โชคดีนะครับที่คุณพาเขามาทันเวลาหากช้ากว่านี้เด็กอาจจะไม่รอดก็ได้ขอบคุณมากนะคะคุณหมอไม่เป็นไรครับแต่เราต้องแจ้งตำรวจหรือว่าหน่วยงานคุ้มครองเด็กด้วยนะครับกรณีแบบนี้ต้องสืบสวนหาที่มาที่ไปครับประทีปพยักหน้าเข้าใจแต่ปราณีกลับรู้สึกใจหายเธอหันไปมองสามีในคืนนั้นทั้งคู่นั่งคุยกันยาวในห้องพักญาติปราณีปรึกษาสามีว่าจะเลี้ยงดูเด็กคนนี้เอง
สามีเองก็ลังเลใจเพราะรู้ว่าการเลี้ยงเด็กคนหนึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายประทีปนิ่งคิดภาพเด็กน้อยในกองขยะแวบเข้ามาในความทรงจำเขาถอนหายใจยาวก่อนจะเห็นด้วยที่จะเลี้ยงเด็กคนนี้เอาไว้เองในวันรุ่งขึ้นทั้งคู่แจ้งความจำนงขอรับอุปการะเด็กชายกับเจ้าหน้าที่กระบวนการตรวจสอบและสัมภาษณ์ดำเนินไปอย่างยาวนานในที่สุดหลังผ่านไปหลายสัปดาห์พวกเขาก็ได้รับอนุญาตให้รับเด็กชายไปอุปการะได้วันที่พาเด็กชายกลับบ้านประทีปและปราณีตื่นเต้นราวกับเป็นพ่อแม่มือใหม่พวกเขาตั้งชื่อเด็กน้อยว่าบุญรอดด้วยหวังว่าชื่อนี้จะนำพาโชคมาสู่ชีวิตของพวกเขาในคืนแรกที่บุญรอดนอนในบ้านประทีปและปราณีก็นั่งมองเด็กน้อยที่หลับสนิทในเปลอย่างเอ็นดูเขาน่ารักจังเลยนะคะใช่แต่พี่ก็อดคิดไม่ได้ว่าทำไมพ่อแม่ที่แท้จริงของเขาถึงได้ทิ้งเขาแบบนั้นพี่คะพี่คิดว่าเราควรบอกความจริงกับเขาไหมว่าเราเจอเขาที่ไหนคำถามนั้นลอยค้างอยู่ในอากาศไร้คำตอบขณะที่ทั้งคู่จ้องมองบุญรอดหลับอย่างไร้เดียงสาเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วบุญรอดเติบโตขึ้นเป็นเด็กชายร่าเริงอายุ7 ขวบดวงตากลมโตฉายแววความชาญฉลาดและรอยยิ้มที่สดใสราวกับแสงอาทิตย์ยามเช้าแม้จะไม่รู้ที่มาของตัวเองแต่เขาก็เติบโตท่ามกลางความรักของพ่อแม่บุญธรรมในเช้าวันหนึ่งขณะที่บุญรอดกำลังเตรียมตัวไปโรงเรียนเขาก็เห็นประทีปกำลังดูอัลบั้มรูปเก่าๆจึงเอ่ยถามบิดาขึ้นพ่อครับนั่นรูปอะไรเหรอครับนี่เป็นรูปตอนพ่อกับแม่พาลูกกลับบ้านครั้งแรกไงล่ะแล้วทำไมแม่ถึงร้องไห้ล่ะครับแม่ดีใจมากที่ได้ลูกมาอยู่ด้วยน่ะผมก็ดีใจที่ได้อยู่กับพ่อกับแม่ครับประทีปกอดลูกชายพยายามกลั้นน้ำตาใจหนึ่งก็โล่งอกที่ลูกไม่ซักไซ้ไล่เลียงมากไปกว่านี้แต่อีกใจก็รู้สึกผิดที่ต้องปิดบังความจริงวันเวลาผ่านไปบุญรอดก็เติบโตเป็นเด็กที่เรียนเก่งมีน้ำใจและเป็นที่รักของครูและเพื่อนๆแต่บางครั้งเขาก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมเขาถึงไม่เหมือนพ่อกับแม่ทางหน้าตาและรูปร่างวันหนึ่งในชั่วโมงชีววิทยาคุณครูสอนเรื่องพันธุกรรมบุญรอดยกมือถามคุณครูว่าถ้าลูกไม่เหมือนพ่อแม่เลยจะเป็นไปได้ไหมคุณครูชะงักมองบุญรอดแล้วก็ตอบว่ามีโอกาสเป็นไปได้แต่น้อยมากบางทีอาจเป็นเพราะยีนด้อยก็ได้คำตอบนั้นไม่ได้ทำให้บุญรอดพอใจนักเขากลับบ้านด้วยความสงสัยเพิ่มมากขึ้นในคืนนั้นขณะที่ประทีปและปราณีนั่งดูทีวีบุญรอดก็เดินเข้ามาหาสีหน้าจริงจังแล้วก็เอ่ยถามพ่อกับแม่ในเรื่องนี้พ่อครับแม่ครับผมอยากรู้ผมเป็นลูกแท้ๆของพ่อแม่จริงๆไหมครับประทีปและปราณีมองหน้ากันอย่างตกใจไม่รู้จะตอบยังไงดีบรรยากาศในห้องเงียบกริบมีเพียงเสียงนาฬิกาเท่านั้นที่ดังติ๊กต๊อกไปเรื่อยๆบุญรอดลูกนั่งลงก่อนนะพ่อกับแม่มีเรื่องสำคัญจะเล่าให้ฟังบุญรอดนั่งลงบนโซฟาหัวใจเต้นระทึกความกังวลเริ่มก่อตัวขึ้นในใจปราณีเอื้อมมือไปกุมมือลูกชายน้ำตาคลอก่อนจะพูดว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพ่อกับแม่ก็ยังคงรักลูกเสมอปราทีปพยักหน้าก่อนจะเริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมดตั้งแต่คืนที่พวกเขาพบบุญรอดในถังขยะการตัดสินใจอุปการะและความพยายามที่จะเลี้ยงดูเขาด้วยความรักเสมือนลูกแท้ๆบุญรอดนั่งฟังอย่างตกตะลึงน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวเมื่อประทีปเล่าจบห้องก็ตกอยู่ในความเงียบอีกครั้งทำไม
ทำไมพ่อแม่ที่แท้จริงถึงทิ้งผมล่ะครับพ่อกับแม่ก็ไม่รู้จริงๆแต่พ่อกับแม่ก็ดีใจมากที่ได้พบลูกนะลูกเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดสำหรับเราบุญรอดสะอื้นให้ในอ้อมกอดของแม่ความรู้สึกสับสนและโกรธและเสียใจผสมปนเปกันไปหมดอยากรู้ว่าพ่อแม่แท้ๆเป็นใครทำไมถึงต้องทิ้งเขาไปและทิ้งไว้ในถังขยะแล้วผมจะทำยังไงต่อไปดีครับพ่อกับแม่ก็จะเลี้ยงดูเจ้าเองไม่ต้องห่วงนะลูกในคืนนั้นบุญรอดนอนไม่หลับเขานั่งมองดาวบนท้องฟ้าผ่านหน้าต่างห้องนอนพลางครุ่นคิดถึงชีวิตที่ผ่านมาและอนาคตที่ไม่แน่นอนในวันรุ่งขึ้นขณะที่บุญรอดกำลังเตรียมตัวไปโรงเรียนเขาเห็นรูปถ่ายครอบครัวบนโต๊ะเขาหยิบรูปนั้นขึ้นมาดูก่อนจะตัดสินใจวางมันลงในกระเป๋านักเรียนที่โรงเรียนบุญรอดเงียบขรึมผิดปกติจนเพื่อนสนิทของเขาที่ชื่อว่านิดาสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงบุญรอดเป็นอะไรไปหรอบุญรอดลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจเล่าความจริงทั้งหมดให้เพื่อนฟังนิดาฟังอย่างตั้งใจก่อนจะกอดเพื่อนเอาไว้แน่นนายโชคดีนะที่มีพ่อแม่ที่รักนายขนาดนี้ไม่เหมือนฉันคำพูดของนิดาทำให้บุญรอดคิดหนักเขานึกถึงความรักและความดูแลเอาใจใส่จากประทีปและปราณีมาตลอดและในเย็นวันนั้นเมื่อกลับถึงบ้านบุญรอดก็เดินเข้าไปกอดพ่อกับแม่ไว้แน่นน้ำตาไหลพรากและขอบคุณพ่อกับแม่ที่รักเขาผมโชคดีที่ได้เป็นลูกพ่อกับแม่แต่ผมอยากรู้ว่าพ่อแม่ที่แท้จริงของผมเป็นใครทำไมถึงต้องทิ้งผมด้วยพ่อแม่จะช่วยตามหาพวกเขาให้ผมได้ไหมครับประทีปและปราณีมองหน้ากันอย่างลำบากใจไม่รู้ว่าจะควรตอบอย่างไรดีการตามหาพ่อแม่ที่แท้จริงของบุญรอดอาจนำไปสู่เรื่องราวที่ซับซ้อนและคาดเดาไม่ได้หลังจากที่บุญรอดขอให้ช่วยตามหาพ่อแม่ที่แท้จริงประทีปและปราณีก็ตกอยู่ในสภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกพวกเขาปรึกษากันยาวนานในคืนนั้นและตัดสินใจว่าจะสนับสนุนความต้องการของลูกชายในวันรุ่งขึ้นประทีปก็พาบุญรอดไปที่สถานีตำรวจเพื่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับคดีเก่าตำรวจนายหนึ่งจำเรื่องได้และนำแฟ้มเก่าออกมาซึ่งเจ้าหน้าที่ที่เก็บบอกว่าเรื่องนี้มันนานมาแล้วทางเจ้าหน้าที่ก็สืบสวนอยู่พักใหญ่แต่ก็ไม่พบเบาะแสอะไรเลยบุญรอดมองดูภาพถ่ายในแฟ้มด้วยความรู้สึกแปลกๆนั่นคือภาพของเขาตอนเป็นทารกในสภาพที่น่าเวทนายิ่งนักแต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่น่าสนใจเราพบผ้าห่อตัวของคุณตอนนั้นเป็นผ้าลายพิเศษทำมือไม่ใช่แบบที่หาซื้อได้ทั่วไปแล้วผ้าผืนนั้นอยู่ที่ไหนครับอยู่ในห้องเก็บของกลางถ้าอยากดูผมจะให้เจ้าหน้าที่พาไปประทีปและบุญรอดตามเจ้าหน้าที่ไปที่ห้องเก็บของกลางผ้าห่อตัวถูกเก็บอยู่ในถุงพลาสติกใสมันเป็นผ้าลายดอกไม้สีฟ้าอ่อนที่มุมผ้ามีอักษรปักด้วยด้ายสีทองปักว่าจอสอจอสอมันหมายถึงอะไรเหรอคะจอสอมันหมายถึงอะไรครับพ่อก็ไม่รู้เหมือนกันลูกบุญรอดจ้องมองผ้าผืนนั้นอย่างครุ่นคิดนี่อาจเป็นเบาะแสเดียวที่เชื่อมโยงเขากับอดีตในวันต่อมาบุญรอดเริ่มค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับผ้าลายพิเศษนี้ทางอินเทอร์เน็ตเขาโพสต์รูปและข้อมูลในกลุ่มออนไลน์ต่างๆหวังว่าจะมีคนรู้จักแล้วก็เคยเห็นหลายวันผ่านไปจู่ๆก็มีข้อความตอบกลับจากหญิงชราคนหนึ่งบอกว่าเขาเคยเห็นผ้าลายนี้ข้อความนั้นระบุว่ามันเป็นผ้าที่ทำในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ
และแกเคยไปที่นั่นเมื่อหลายปีก่อน บุญรอดรีบวิ่งไปบอกพ่อแม่ด้วยความตื่นเต้นเราไปที่นั่นกันเถอะครับพ่อแม่ประทีปมองหน้ากันอย่างลังเลและในที่สุดก็ตกลงพวกเขาวางแผนเดินทางไปยังหมู่บ้านแห่งนั้นในช่วงปิดเทอมในระหว่างเดินทางบุญรอดรู้สึกตื่นเต้นและกังวลเขาไม่รู้ว่าจะพบอะไรที่นั่นจะได้พบพ่อกับแม่ที่แท้จริงหรือไม่และถ้าพบพวกเขาจะยอมรับเขาหรือเปล่ารถยนต์แล่นสู่หมู่บ้านเล็กๆที่ห้อมล้อมด้วยภูเขาและป่าไม้บุญรอดมองออกไปนอกหน้าต่างหัวใจเต้นระรัวถึงแล้วครับประทีปบอกพร้อมกับจอดที่ลานกว้างกลางหมู่บ้านขณะที่พวกเขากำลังจะก้าวลงรถจู่ๆก็มีหญิงชราคนหนึ่งเดินมาสายตาของเธอจับจ้องมาที่บุญรอดอย่างตกตะลึงก่อนที่เธอจะร้องออกมาด้วยความตกใจจันสุดาคุณยายครับผมชื่อบุญรอดครับไม่ใช่จันสุดาเจ้าเหมือนจันสุดาไม่มีผิดเหมือนตอนที่เธอยังสาวๆเลยคุณยายครับจันสุดาเป็นใครหรอครับจันสุดาเป็นสาวสวยของหมู่บ้านเราแต่เธอหายไปเมื่อ13 ปีก่อนหลังจากที่หลังจากอะไรครับคุณยายหลังจากที่เธอท้องกับหนุ่มแปลกหน้าที่เข้ามาในหมู่บ้านนะเสียงชายชราคนหนึ่งดังขึ้นเขาเดินเข้ามาในวงสนทนาพร้อมกับแนะนำตัวว่าชื่อลุงสมศักดิ์เป็นผู้ใหญ่บ้านที่นี่ผมจำเรื่องนั้นได้ดีแล้วเกิดอะไรขึ้นอีกครับพ่อแม่ของจันสุดาโกรธมากขับไล่เธอออกจากบ้านเธอหายไปพร้อมกับผ้าห่มที่แม่ของเธอทอให้ผ้าลายดอกสีฟ้าบุญรอดกับประทีปมองหน้ากันอย่างตกใจประทีปนำผ้าห่มที่เก็บมาออกมาให้ชายคนนั้นดูใช่ผ้าผืนนี้ไหมครับใช่นี่คือผ้าของจันสุดาละแสดงว่าจันสุดาคือแม่ของผมอืมเป็นไปได้มากแต่เราไม่รู้ว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหนบุญรอดนั่งลงบนพื้นประทีปและปราณีรีบเข้ามากอดลูกชายเอาไว้แน่นไม่เป็นไรนะลูกเรารู้แล้วว่าแม่ของลูกรักลูกมากเธอเก็บผ้าผืนนี้ไว้กับลูกเพื่อเป็นที่ระลึกไงล่ะขอบคุณที่เล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังนะครับคุณลุงผมดีใจที่ได้รู้ที่มาของตัวเองแม้จะไม่ได้พบแม่ก็ตามเจ้าเป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านของเรานะหากอยากรู้เรื่องอะไรเพิ่มเติมพวกเรายินดีช่วยเสมอในวันต่อมาบุญรอดก็ได้เยี่ยมชมหมู่บ้านได้เห็นบ้านที่จันสุดาเคยอาศัยอยู่และได้พบกับญาติที่ไม่เคยรู้จักเขารู้สึกดีใจที่ได้รู้จักญาติของแม่ก่อนจะกลับกรุงเทพบุญรอดยืนอยู่ที่จุดชมวิวของหมู่บ้านมองดูทิวทัศน์อันสวยงามผมคิดว่าผมเข้าใจแล้วล่ะครับแม่คงลำบากใจมากแต่ท่านพยายามทำในสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผมแล้วใช่ลูกและพ่อแม่ก็โชคดีมากที่ได้เลี้ยงดูลูกมาผมก็โชคดีที่มีพ่อกับแม่แบบนี้และตอนนี้ผมรู้แล้วว่าผมมาจากไหนผมจะใช้ชีวิตให้คุ้มค่าเพื่อให้สมกับความรักและการเสียสละของทุกคนครอบครัวกอดกันแน่นท่ามกลางแสงอาทิตย์ยามเย็นที่ทอดยาวบนภูเขาบุญรอดรู้สึกถึงความอบอุ่นและความหวังเขาพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าพร้อมกับความทรงจำของอดีตและความรักของครอบครัวที่แท้จริงจบบริบูรณ์ณหุบเขาอันห่างไกลซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางหมอกหนาและป่าทึบมีหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่มีผู้คนเรียกขานกันว่าหมู่บ้านแห่งการเวลาหมู่บ้านนี้มีเรื่องเล่าขานกันต่อมาว่า
ทุกๆ100 ปีเวลาในหมู่บ้านจะหยุดนิ่งเป็นเวลา1 ปีเต็มราวกับว่าทุกสิ่งถูกแช่แข็งในห้วงแห่งการเวลาในหมู่บ้านแห่งนี้มีเด็กสาวคนหนึ่งชื่อว่านานาอายุ16 ปีมีผมสีดำยาวสลวยดวงตากลมโตเป็นประกายและรอยยิ้มที่สดใสเป็นเอกลักษณ์นานาเป็นเด็กหญิงช่างฝันมักจะมองท้องฟ้าและจินตนาการถึงโลกกว้างภายนอกหุบเขาวันหนึ่งขณะที่นานากำลังช่วยย่าของเธอทำอาหารย่าของเธอก็เอ่ยกับหลานสาวว่านานาเอ๋ยวันพรุ่งนี้เป็นวันครบรอบ100 ปีเจ้าจำได้ไหมว่าจะต้องทำอะไรบ้างจำได้ค่ะคุณย่าหนูต้องเตรียมอาหารและน้ำให้พร้อมแล้วก็นอนหลับสนิทก่อนพระอาทิตย์ตกดินดีมากย่าภูมิใจในตัวหนูมากเลยนะและในคืนวันนั้นทั้งหมู่บ้านก็เตรียมตัวอย่างพร้อมเพรียงทุกบ้านปิดประตูหน้าต่างมิดชิดเตรียมอาหารและน้ำไว้ข้างเตียงนานอนลงบนเตียงของเธอฟังเสียงนาฬิกาเรือนใหญ่กลางหมู่บ้านตีบอกเวลาเธอหลับตาลงพร้อมกับภาวนาว่าให้ฝันดีแต่แล้วเมื่อเธอลืมตาขึ้นมาอีกครั้งเธอพบว่าตัวเองยังคงตื่นอยู่แสงจันทร์สาดส่องผ่านหน้าต่างเข้ามาเธอลุกขึ้นนั่งด้วยความสงสัยเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงยังตื่นอยู่เธอลุกขึ้นจากเตียงแล้วเดินไปที่หน้าต่างและแล้วเธอก็ต้องตกใจเมื่อเห็นภายนอกหยุดนิ่งราวกับภาพวาดใบไม้ที่กำลังปลิวไปตามสายลมค้างอยู่กลางอากาศนกที่กำลังบินก็หยุดนิ่งอยู่บนท้องฟ้าด้วยความอยากรู้อยากเห็นนาแอบย่องออกจากบ้านเธอเดินไปตามถนนในหมู่บ้านที่เงียบสงัดทุกคนในหมู่บ้านยังคงหลับไหลอยู่ในบ้านของตนเมื่อเธอเดินมาถึงกลางหมู่บ้านเธอก็พบกับภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจน้ำพุกลางหมู่บ้านหยุดนิ่งหยดน้ำแต่ละหยดลอยค้างอยู่ในอากาศสะท้อนแสงจันทร์เป็นประกายระยิบระยับว้าวนี่มันเหลือเชื่อจริงๆเป็นไปได้ยังไงเนี่ยเธอพูดกับตัวเองพลางยื่นมือไปแตะหยดน้ำที่ลอยอยู่แต่มันกลับแข็งราวกับแก้วทันใดนั้นก็มีเสียงกระซิบลึกลับดังขึ้นเด็กสาวสะดุ้งตื่นหันไปมองรอบตัวด้วยความตกใจใครอยู่ตรงนั้นน่ะตามเรามาที่ป่าแห่งฝันเสียงกระซิบที่ดังก้องในหัวของเธอนารู้สึกสับสนและกลัวมากแต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้สึกตื่นเต้นกับการผจญภัยที่กำลังจะเกิดขึ้นเด็กสาวตัดสินใจเดินกลับไปที่บ้านเพื่อเตรียมตัวและในเช้าวันต่อมาทุกอย่างก็ยังคงหยุดนิ่งแม้แต่แสงแดดก็ดูเหมือนภาพวาดที่แขวนอยู่บนท้องฟ้านาลุกขึ้นจากเตียงหยิบย่ามใบเก่าของพ่อใส่อาหารและน้ำติดตัวไปเธอเดินออกจากบ้านอย่างเงียบๆผ่านถนนที่เงียบสงัดของหมู่บ้านมุ่งหน้าไปยังชายป่าตามเสียงกระซิบลึกลับที่เธอได้ยินเมื่อคืนเมื่อมาถึงชายป่าเธอก็พบกับภาพที่น่าพิศวงต้นไม้ทุกต้นเรืองแสงอ่อนๆในโทนสีฟ้าใบไม้ทุกใบดูเหมือนถูกวาดด้วยผู้การแห่งจินตนาการนี่คือป่าแห่งฝันสินะเด็กสาวพูดกับตัวเองพลางก้าวเข้าสู่ป่าอย่างระมัดระวังเธอเดินลึกเข้าไปในป่าสังเกตเห็นว่ามีสิ่งมีชีวิตบางอย่างยังคงเคลื่อนไหวผีเสื้อแสงจันทร์บินวนเวียนรอบดอกไม้ที่หยุดนิ่งกระรอกแก้วกระโดดไปมาบนกิ่งไม้ที่แข็งค้างกลางอากาศทันใดนั้นเสียงกระซิบที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นอีกครั้งนามาทางนี้หญิงสาวเดินตามเสียงนั้นไปจนมาถึงลานโล่งกลางป่าตรงกลาง
มีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งที่มีลำต้นเป็นสีเงินมีใบเป็นสีทองแล้วก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้นยินดีต้อนรับนานาใครใครพูดทันใดนั้นร่างของชายชราในชุดคลุมสีขาวก็ปรากฏขึ้นจากลำต้นไม้ต้นใหญ่ไม่ต้องกลัวเด็กน้อยข้าคือผู้พิทักษ์แห่งการเวลาผู้ดูแลความสมดุลเวลาของหมู่บ้านของเจ้าไงล่ะท่านเรียกหาหนูใช่ไหมคะทำไมหนูถึงตื่นอยู่ในโลกที่เวลาหยุดนิ่งแบบนี้เจ้าถูกเลือกแล้วเจ้าเป็นผู้ที่มีพลังวิเศษที่จะช่วยรักษาความสมดุลแห่งการเวลาแต่ตอนนี้สมดุลนั้นกำลังจะถูกทำลายแล้วหนูจะช่วยได้อย่างไรคะเจ้าต้องเดินทางไปยังกลางป่าแห่งความฝันเพื่อเก็บดอกไม้แห่งนิรันดร์เป็นดอกไม้ที่บานเพียงครั้งเดียวในรอบ1 ปีและมีพลังที่ทำให้เวลาเดินต่อไปได้แล้วแต่ว่าหนูไม่เคยออกไปไกลจากหมู่บ้านเลยหนูจะทำได้จริงๆหรอคะเจ้ามีพลังมากกว่าที่คิดจงเชื่อมั่นในตัวเองแต่จงระวังเพราะในป่านี้มีอันตรายซ่อนอยู่ราชันแห่งความมืดกำลังตามหาดอกไม้แห่งนิรันดร์เช่นกันหากเขาได้มันไปเวลาจะหยุดนิ่งไปตลอดกาลหนูจะพยายามให้เต็มที่ค่ะดีมากและนี่เป็นเข็มทิศแห่งดวงดาวเข็มทิศนี้จะนำทางเจ้าไปสู่ดอกไม้แห่งนิรันดร์จงใช้มันให้เกิดประโยชน์นานารับเข็มทิศนั้นด้วยความระมัดระวังรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่แผ่ซ่านออกมาจากมันขอบคุณท่านผู้พิทักษ์มากค่ะหนูจะออกเดินทางเดี๋ยวนี้เลยนะคะนานาโค้งคำนับแล้วก็หันหลังเดินเข้าไปในป่าโดยมีเข็มทิศดวงดาวนำทางเธอไม่รู้ว่าจะต้องเผชิญกับอะไรบ้างแต่ในใจก็เต็มไปด้วยความหวังและความกล้าหาญขณะที่นานาเดินลึกเข้าไปในป่าเธอไม่ทันสังเกตเงาดำที่เคลื่อนไหวอยู่เบื้องหลังมันกำลังจ้องมองการเคลื่อนไหวของเธอด้วยดวงตาสีแดงก่ำยิ่งเดินลึกเข้าไปในป่านั้นก็ยิ่งดูมืดมิดและน่ากลัวมากยิ่งขึ้นต้นไม้ยักษ์ที่มีรากงอกออกมาเหนือผืนดินทำให้การเดินทางยากลำบากขณะที่กำลังปีนป่ายรากไม้ใหญ่นานาก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังแว่วมาเธอรีบวิ่งไปตามเสียงนั้นและพบกับนกแก้วสีรุ้งตัวเล็กๆติดอยู่ในกรงที่ทำจากเถาวัลย์หนามช่วยด้วยช่วยปล่อยข้าทีนานาเข้าไปใกล้และพยายามแกะเถาวัลย์ออกแต่มันก็แข็งและคมมากทำให้มือของเธอเป็นรอยถลอกปอกเปิกรอสักครู่นะฉันจะหาทางช่วยเธอเองนานาบอกกับนกแก้วเธอมองไปรอบๆและสังเกตเห็นก้อนหินกลมๆอยู่ไม่ไกลเธอใช้ก้อนหินนั้นตัดเถาวัลย์ทีละเส้นจนในที่สุดก็สามารถปล่อยนกแก้วออกมาได้ขอบคุณมากเลยนะฉันชื่อว่าโนวาฉันถูกกองทัพเงาของราชันแห่งความมืดจับมาพวกมันต้องการให้ฉันบอกทางไปหาดอกไม้แห่งนิรันดร์เธอรู้จักดอกไม้แห่งนิรันดร์ด้วยเหรอแน่นอนฉันเป็นผู้พิทักษ์ป่าแห่งความฝันฉันรู้ทุกซอกทุกมุมของที่นี่แต่ฉันไม่มีทางบอกพวกมันหรอกฉันกำลังตามหาดอกไม้นั้นอยู่พอดีฉันต้องนำไปช่วยคนที่หมู่บ้านของฉันจะช่วยเธอเองถือว่าเป็นการตอบแทนที่เธอช่วยชีวิตฉันไว้นานายิ้มด้วยความโล่งใจดีใจที่ได้เพื่อนร่วมทางใหม่จากนั้นทั้งสองก็ออกเดินทางต่อไปโนวาคอยบอกทางลัดและเตือนภัยต่างๆในป่าทำให้การเดินทางง่ายขึ้นมากแต่แล้วจู่ๆ
ท้องฟ้าก็มืดลงอย่างรวดเร็วเมฆสีดำก่อตัวขึ้นเหนือศีรษะและเสียงกึกก้องดังน่ากลัวดังมาจากทุกทิศทุกทางระวังนั่นคือพลังของราชันแห่งความมืดทันใดนั้นร่างสูงใหญ่ในชุดคลุมสีดำก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าพวกเขาดวงตาสีแดงก่ำจ้องมองมาที่นานาและโนวาเจ้าคิดว่าเจ้าจะหนีข้าได้งั้นหรือเจ้านกน้อยและเจ้าเด็กน้อยเจ้าคิดว่าเจ้าจะหยุดข้าได้งั้นหรือท่านไม่มีสิทธิ์มาทำลายสมดุลของเวลาของเราฉันไม่ยอมให้ท่านเอาดอกไม้แห่งนิรันดร์ไปเด็ดขาดฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าคิดว่าเจ้าจะหยุดข้าได้งั้นหรือก็ลองดูสิราชันแห่งความมืดยกมือขึ้นและทันใดนั้นเงาดำมากมายก็พุ่งออกมาจากพื้นดินรวมตัวกันเป็นสัตว์ประหลาดรูปร่างต่างๆนานาและโนวาถอยหลังด้วยความตกใจแต่แล้วนานาก็นึกถึงคำพูดของผู้พิทักษ์แห่งการเวลาว่าในยามที่คับขันต้องการความช่วยเหลือจงฟังเสียงของป่าเธอจึงหลับตาลงและตั้งสมาธิท่ามกลางเสียงคำรามของสัตว์ประหลาดเธอได้ยินเสียงกระซิบของต้นไม้เสียงลมที่พัดผ่านเสียงใบไม้และเสียงของสิ่งมีชีวิตเล็กๆในป่าทันใดนั้นนานาก็รู้สึกถึงพลังบางอย่างที่แล่นไปทั่วร่างกายเธอลืมตาขึ้นและพบว่ามีแสงสีทองอ่อนๆล้อมรอบตัวเธอไม่นี่มันพลังแห่งป่าโนวาร้องอย่างตื่นเต้นนานายกมือขึ้นและแสงสีทองก็พุ่งออกมารอบตัวทำลายเงาดำและสัตว์ประหลาดให้สลายหายไปราชันแห่งความมืดถอยหลังครูดด้วยความตกใจเจ้าอาจชนะวันนี้เจ้าเด็กน้อยแต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นข้าจะกลับมาอีกครั้งและคราวหน้าเจ้าจะไม่โชคดีแบบนี้แน่พูดจบราชันแห่งความมืดก็หายวับไปกับกลุ่มควันสีดำทิ้งให้นานาและโนวายืนอยู่ท่ามกลางป่าที่กลับมาสงบอีกครั้งเยี่ยมมากเลยนานาเธอทำได้แล้วเธอใช้พลังแห่งป่าได้แล้วฉันทำได้จริงๆหรอใช่แล้วและนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นนะเรายังมีเส้นทางอีกยาวไกลกว่าจะถึงดอกไม้แห่งนิรันดร์นั่นงั้นเรามาเดินทางต่อกันเถอะจากนั้นทั้งสองก็ออกเดินทางต่อนานาและโนวาเดินทางมาถึงใจกลางป่าแห่งความฝันที่นั่นมีทุ่งหญ้ากว้างที่เต็มไปด้วยดอกไม้หลากสีสันและท่ามกลางดอกไม้เหล่านั้นมีดอกไม้ดอกหนึ่งที่โดดเด่นกว่าใครดอกไม้แห่งนิรันดร์ที่ส่องประกายเรืองรองราวกับดวงดาวนั่นไงดอกไม้แห่งนิรันดร์อยู่ตรงนั้นจริงด้วยเราทำได้แล้วโนวาขอบใจนะที่นำทางมาให้ข้าเจ้าเด็กโง่ราชันแห่งความมืดปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับกองทัพเงาอีกครั้งนานาและโนวาตกใจมากแต่ก็ไม่ยอมแพ้เธอใช้พลังแห่งป่าที่เพิ่งค้นพบต่อสู้กับกองทัพเงาในขณะที่โนวาก็พยายามป้องกันดอกไม้แห่งนิรันดร์นั้นไว้การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดนานารู้สึกเหนื่อยล้าแต่เธอก็ไม่ยอมแพ้นึกถึงหมู่บ้านของเธอนึกถึงทุกคนที่กำลังรอคอยการกลับมาของเธอในจังหวะวิกฤตเธอได้ยินเสียงกระซิบจากป่าอีกครั้งว่าจงเชื่อมั่นในตัวเองพลังที่แท้จริงอยู่ในใจของเธอนั่นเองด้วยความมุ่งมั่นครั้งสุดท้ายเธอใช้พลังทั้งหมดที่มีออกมาแสงสว่างจ้าพุ่งออกมาจากตัวเธอทำลายกองทัพเงาและผลักราชันแห่งเงาให้ถอยออกไปโอ้ไม่นี่มันเป็นไปไม่ได้เป็นไปได้สิเพราะฉันเชื่อในพลังของการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตไม่ใช่การหยุดนิ่งอยู่กับที่
ราชันแห่งความมืดค่อยๆสลายหายไปกลางแสงสว่างจ้า เมื่อทุกอย่างสงบลง นานาก็เดินเข้าไปหาดอกไม้แห่งนิรันดร์เธอสัมผัสมันอย่างนุ่มนวลและทันใดนั้นภาพของหมู่บ้านของเธอก็ปรากฏขึ้นในความคิดถึงเวลาแล้วที่ฉันจะต้องกลับบ้านแล้วโนวาฉันจะไปกับเธอด้วยเผื่อว่าเธออาจจะต้องการความช่วยเหลือด้วยพลังแห่งดอกไม้แห่งนิรันดร์นานาและโนวาเดินทางกลับสู่หมู่บ้านในพริบตาเมื่อกลับมาถึงเธอก็พบว่าทุกคนและทุกอย่างยังอยู่นิ่งเหมือนเดิมเธอนำดอกไม้แห่งนิรันดร์ไปวางไว้ที่ลานกลางหมู่บ้านและทำพิธีตามที่ผู้พิทักษ์แห่งการเวลาสอนเอาไว้ทันใดนั้นแสงสว่างก็แผ่ออกมาจากดอกไม้ห่อหุ้มทั้งหมู่บ้านเวลาเริ่มเดินอีกครั้งชาวบ้านค่อยๆตื่นขึ้นมาจากการหลับไหลทุกคนประหลาดใจที่เห็นนานายืนอยู่กลางหมู่บ้านเธอดูโตขึ้นและเปลี่ยนไปจากเดิมโอ้นาหลานรักคุณย่าของเธอตรงเข้ามาสวมกอดหลานสาวนากอดคุณย่าของเธอด้วยความคิดถึงคุณย่าหนูมีเรื่องมากมายจะเล่าให้คุณย่าฟังค่ะเธอเล่าเรื่องราวการผจญภัยทั้งหมดให้ชาวบ้านและทุกคนได้ฟังทุกคนฟังก็ตื่นเต้นและประหลาดใจแต่สิ่งสำคัญที่สุดที่หนูได้เรียนรู้คือการเปลี่ยนแปลงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราไม่ควรกลัวมันแต่ควรเรียนรู้ที่จะเติบโตไปกับมันชาวบ้านพยักหน้าเห็นด้วยพวกเขารู้ว่าการที่เวลาหยุดนิ่งทุกๆ100 ปีทำให้พวกเขาพลาดโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองไปมากมายนับจากวันนั้นหมู่บ้านแห่งการเวลาก็เปลี่ยนแปลงไปพวกเขาเปิดรับการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอโดยมีนานาเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ส่วนโนวาก็ตัดสินใจที่จะอยู่หมู่บ้านเพื่อเป็นสะพานเชื่อมระหว่างหมู่บ้านและป่าแห่งความฝันและทุกครั้งที่มีใครถามถึงดอกไม้แห่งนิรันดร์นานาก็จะยิ้มแล้วก็ตอบว่าดอกไม้ที่แท้จริงนั้นอยู่ในใจของพวกเราทุกคนมันคือความกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงและเติบโตเรื่องราวของนานาและหมู่บ้านแห่งการเวลาก็ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาเป็นบทเรียนสอนใจให้ผู้กล้าที่จะเผชิญการเปลี่ยนแปลงและค้นพบพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเองจบบริบูรณ์